สวัสดีครับอยู่กับผมเหมือนเดิมครับรถไถบ้านบ่อมาอัปเดตข้าวโพดครับวันนี้ออกดอกออกฝักเรียบร้อยแล้วครับฝนตกดีมากเลยช่วงนี้ครับเหมือนฝนฟ้าเต็มใจมากเลยครับตอนแรกผมคิดว่าผมจะน้ำจะไม่พอแล้วตอนแรก2 เดือนกว่าครับข้าวโพดปลูกวันที่19 มีนาตอนนี้ก็วันนี้ก็วันที่12พฤษภาใช่ประมาณนี้12ก็ประมาณ2 เดือนกว่าครับ2 เดือนประมาณนี้แหละ2 เดือนกว่าก็มีบางช่วงครับบางช่วงก็ต้นก็จะเตี้ยหน่อยเพราะว่าไม่ได้รองพื้นครับคือรองพื้นเป็นเฉพาะจุดไอ้ตรงไหนงามๆไอ้ตรงนั่นแหละครับรองพื้นเป็นพันธุ์ของ CP ครับของ CP M26ที่เขากำลังฮิตกันนะครับช่วงนี้เขาบอกว่ามาแรงใส่ปุ๋ยหมด8 ถุงแล้วครับเนี่ยตอนนี้6 ไร่6 ไร่ผมใส่ปุ๋ยหมด8 ถุงแล้วยูเรีย4 ถุง15อีก2 ถุงแล้วก็อะไรอีก20 15 3 21ใช่อันนี้ผมจะเอามาเร่งฝักไม่ได้เร่งครับก็คือมาบำรุงฝักครับใจผมอยากได้0060แต่ว่ามันราคามันเร้าใจเกินไปครับไม่ลงครับ0060ยังอยู่เหมือนเดิมครับ1,700ถุงละ1,700ครับ0060ตอนนี้หาเงินหมุนซื้อปุ๋ยใส่ข้าวโพดอย่างเดียวครับตอนนี้ไถไร่ไถนาน้ำมันเติม500ไถหมดวันอย่างนี้ได้ตังมาก็ไปซื้อปุ๋ยมาใส่ข้าวโพดเขาบอกว่ายิ่งใส่เยอะเราก็จะได้เยอะเขาว่างั้นแหละแต่เนี่ยผมอยากรู้ว่ามันได้เยอะอย่างที่เขาว่าไหมเขาว่ามานี่ผมก็เชื่อเหลือเกินเขาว่ามาเนี่ยไอ้ประเภทว่ามานะก็ต้องลองทำเองครับก็อีกไม่นานก็ตอนนี้ก็มีเฒ่าแก่มาถามแล้วครับจะมาขอซื้อข้าวโพดต้นครับแต่ว่าถ้าสู้ราคาผมได้ผมก็ให้ครับแต่ว่าถ้าสู้ราคาผมไม่ได้ผมปล่อยครับก็คือผมจะเลือกก็คือถ้าให้ราคาดีผมก็ให้ครับแต่ถ้าราคาไม่ได้ผมปล่อยฝักรอเกี่ยวอย่างเดียวครับแต่ถ้าเฒ่าแก่ไหนให้ราคาดีจะเหมาก็ได้ครับหรือจะเอาเป็นกิโลก็ได้ครับแต่ว่าผมขอเป็นกิโลผมขอกิโลละ1.50 บาทนะขึ้นไปนะถ้าต่ำกว่านั้นผมไม่เอานะหรือจะเหมาเป็นไร่ก็ได้ครับแต่ว่าต้องไม่ต่ำกว่า7,000ครับต่อไร่ถ้าจะมาเหมาเป็นข้าวโพดต้นนะแต่ถ้าต่ำกว่า7,000คือผมปล่อยฝักดีกว่าเก็บฝักก็มี2 ช้อยให้เลือกครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์พวกนี้
ดูบางต้นครับเนี่ยมันออกมาต้นหนึ่งมันออกสองฝั่งเนี่ยนี่แหละคือปัญหาอย่างหนึ่งเลยของผมก็คือทำไงถึงจะมีปุ๋ยให้มันกินให้มันออกได้สองฝักให้มันเต็มทั้งสองฝักต่อต้นเดียวเนี่ยนี่แหละผมถึงเอาปุ๋ยมาเยอะถ้ามันออกต้นละฝักก็โอเคแต่อันนี้มันบางต้นออกสองฝักก็มีมันก็หนักอยู่นะครับสำหรับเกษตรกรที่ทุนน้อยนะดูผมปล่อยหญ้าท่วมตอนแรกผมไม่มีเวลาก็คือช่วงนั้นผมติดรับจ้างอยู่ไถไร่กับยกร่องปลูกมันประมาณนี้แหละครับแล้วก็มีงานนามาอีกประมาณ30 ไร่งานนาก็กว่าจะเสร็จให้เขากว่าจะมาทำของตัวเองก็หลายวันครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยครับแต่ว่าตกก็ตกแบบว่าไม่ค่อยแรงตกแบบปลายประมาณนี้ตกแบบให้มันแบบว่าไม่แรงแต่ว่าก็ชุ่มครับประมาณนี้แต่ก็ดีครับดีกว่าไม่ตกครับถ้าไม่ตกนี่ผมเกมครับเพราะว่าน้ำสระผมนี่เหลือน้อยมากเกินไปไม่พออันนี้คือเก็บไว้ครับเก็บไว้ช่วงมันแบบว่าใส่เม็ดช่วงข้าวโพดกำลังใส่เม็ดช่วงนี้ดูอันนี้คือต้นที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ครับแต่มันก็ออกฝักมาก็แต่ก็ไม่นานครับเพราะว่ามันน่าจะไม่เต็มหรอกตัวนี้เพราะมันไม่สมบูรณ์ครับแต่ข้างในนู่นครับข้างในแต่งวดหน้านี่น่าจะดีกว่านี้ครับเพราะว่าผมรู้แล้วทีนี้รู้สูตรแล้วใครบอกว่าข้าวโพดไม่ต้องรองพื้นก็ได้ครับไม่ต้องรองพื้นแต่เราจะมาหนักช่วงที่มันข้าวโพดประมาณสัก30 วันขึ้นไปนี่มันจะหนักครับเราต้องเร่งครับตรงนี้ตามจริงก็เอางี้ก็ได้กันครับรองพื้นไปเลยครับไม่ต้องไปฟังใครทั้งสิ้นให้มันงอกขึ้นมาให้มันได้กินปุ๋ยเลยให้มันงอกขึ้นมาแล้วได้กินปุ๋ยเลยแล้วก็ให้น้ำแบบสม่ำเสมออย่าไปให้เยอะครับเดี๋ยวรากเน่าช่วงข้าวโพดประมาณ10 วันนะถ้าให้เยอะไม่ได้ครับรากเน่าแน่นอนนี่ผมเจ็บหนักเพราะว่าผมให้น้ำมันเยอะเกินไปผมกลัวมันไม่มีน้ำกินเพราะมันแรงเมื่อกี้ครับกลายเป็นรากเน่าไปเลยครับกว่าจะฟื้นได้โอ้โหใช้เวลาตั้งหลายวันผมก็หาปุ๋ยมาใส่จนเนี่ยครับจนได้ขึ้นขนาดนี้ก็โอเคครับถือว่างามอยู่ครับงามอยู่แต่ว่ายังไม่พึงพอใจสำหรับผมบางคนเขาก็ถามว่าทำไมใส่ปุ๋ยเยอะจังถ้าไม่ใส่เยอะแล้วมันจะได้ล่ะถ้าใส่นิดเดียวอย่างนี้ถ้าไม่พอปุ๋ยไม่พออาหารเลี้ยงไม่พออย่างนี้มันก็แค่มันก็เหมือนคนครับถ้ามันขาดสารอาหารคนมันก็เป็นแค่เป็นแบบคนไม่ค่อยสมบูรณ์ประมาณนี้ข้าวโพดเหมือนกันครับถ้าได้สารอาหารเยอะมันก็สมบูรณ์แข็งแรงก็เหมือนคนนะครับก็พวกคนก็เหมือนกันเมื่อคืนก็ได้จับอึ่งอยู่ฝนตกแรงนะแต่ไม่ใช่แรงที่นี่ครับแรงที่อื่นโอเคครับวันนี้ก็พามาอัปเดตดู
แค่นี้ก่อน เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ